นี่นี่คือเคล็ดลับนะเคล็ดลับที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้คือเสียง F เสียงฝอฟันเหมือนกับเสียง V เหมือนกัน 100% ยกเว้นเสียง F ไม่มีเสียงสั่นเสียง V มีเสียงสั่นอย่างเช่นฝอฟันใช่ไหมแล้วเพิ่มเสียงสั่นเสียง V เสียง V คนไทยมักจะใช้วอแหวนใช่ไหมถ้าเขียนคำว่า V A N เป็นภาษาไทยปกติคนไทยจะเขียนเป็นแหวนใช่ไหมใช้วอแหวนแต่เราต้องพูดออกมาเป็น van ตัว F เพิ่มเสียงสั่นเสียง F เพิ่มเสียงสั่น van five Good, very good. good